ค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านแทบจะไม่ได้ไปไหนกันเลยใช่ไหมเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่บ้านตั้งแต่แบบต้นเดือนเมษาไม่ได้ไปไหนเลยเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเราชาวประเทศไทยเราคนกรุงเทพแล้วกันเนาะเราก็เลยแบบไปนั่งหาแอคทิวิตี้หาอะไรทำตามยูทูบเบอร์เมืองนอกเขานะคะซึ่งเราไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะคือเขาทำแหวนจาก Polymer Clay ค่ะเราก็เลยเนี่ยไปหาซื้อเจ้า Polymer Clay มานะคะซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ B2S หรือว่าพวกร้านเครื่องเขียนต่างๆมากมายนะแต่ว่าอันนี้เราซื้อมาจาก Shopee เพราะว่ามีสีให้เลือกแบบเยอะมากๆนะคะแล้วราคาเนี่ยก็ค่อนข้างถูกด้วยนะคะซึ่งถ้าว่าใครที่อยากได้เจ้า Polymer Clay อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันมีสีเยอะมากๆเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปปั้นพร้อมๆกันเลยนะคะตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่สเตชันงานปั้นของเราแล้วนะคะอุปกรณ์นอกจากเจ้าดิน Polymer Clay นะคะเราก็จะแนะนำให้มีตัวนี้นะคะอันนี้เป็นมีดนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวแบบกลิ้งเอาไว้แบบกลิ้นดินมันนะคะดิน Polymer Clay อันนี้มันก็แอบแข็งอยู่เบาๆนะคะต้องใช้ตัวเนี้ยช่วยนวดด้วยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นแอคเซสซอรี่ที่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ถ้ามีเนี่ยมันก็จะทำให้งานปั้นของเรามันมีความสนุกขึ้นนะคะเอาไว้แบบแกะลวดลายหรือว่าถูให้มันเนียนอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะมีเป็นพวกแอคเซสซอรี่ต่างๆที่เผื่อไว้เราเอามาแบบประดับกับแหวนของเราอะไรอย่างนี้นะคะเป็นพวกแบบคริสตัลเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เราก็ซื้อมาจาก Shopee อีกเหมือนเดิมและอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีนะคะนั่นก็คือยาทาเล็บนะคะใช้เป็นสีใสๆแบบนี้นะคะเอาไว้เคลือบแหวนของเราตอนที่เราทำชิ้นงานเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ต้องมีนะคะนั่นก็คือกาวสารพัดประโยชน์นะคะ
เสร็จแล้วนะคะน้องออกมาจากเตาอบสดๆร้อนๆเลยนะคะพอมันออกมาจากเตาอบอะตัวแหวนนะมันยังจะแบบนิ่มๆมีความเป็น texture ที่มันยังไม่แข็งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เอาออกมาจากเตาอบเนี่ยอย่าเพิ่งไปจับน้องเขาทิ้งน้องเขาไว้ให้แบบตากแดดตากลมให้มันแห้งก่อนนะคะซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็แบบด้วยความเห่อไงเราก็เลยเอามือไปจับแหวนวงนี้นะคะซึ่งพอน้องเขานุ่มนิ่มอะมันก็เลยแตกง่ายแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวทิ้งเขาไว้ให้น้องเขาเซ็ตตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเอามาทาเคลือบสีกันอีกทีแดนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นงานแฮนด์เมดจากฝีมือเราเองนะคะก็ลองทำดูกันนะคะมันก็เพลินๆดีนะจากที่เราทำมามันก็จะมีอันที่เราทำเสียไปประมาณ 3-4 อันนะคะเนื่องจากว่าตอนที่เราดึงออกมาจากเตาอ่ะน้องเขายังมีความแบบนุ่มๆนิ่มๆอยู่ยังไม่แข็งตัวนะคะคือเราอ่ะจะต้องปล่อยให้น้องเขาโดนอากาศนะคะจนกว่ามันจะแบบคลายความร้อนออกไปแล้วก็เย็นตัวขึ้นนะคะมันจะทำให้ตัวแหวนเนี่ยมันแข็งขึ้นแต่ว่าเราอ่ะใจร้อนเราไปจับตอนที่มันแบบเพิ่งดึงออกมาจากเตาใหม่ๆอ่ะทำให้น้องเขาแบบเปราะแล้วก็หักไป 3-4 อันแล้วก็เรารู้สึกว่าเราควรที่จะทำแหวนแบบให้มันหนาๆอันไหนที่เราทำบางจนเกินไปอ่ะน้องเขาจะหักง่ายมากๆเลยนะคะและเนี่ยเราก็ทิ้งเขาไว้ข้ามคืนเลยนะคะก็เพื่อให้ตัวน้ำยาทาเล็บอ่ะมันแบบแห้งสนิทกับตัวแหวนเขาจริงๆน่ารักจังเลยชอบมากเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า